ถ้าแนวตั้งอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้นะแต่ถามว่ามันเย็นไหมเมื่อกี้มันก็เย็นนะครับถ้าสำหรับอากาศแบบวันนี้นะเมื่อกี้เป็นน้ำแข็งตอนนี้เริ่มละลายอุณหภูมิตอนนี้32นะครับดูว่าจะลงให้ไหมสวัสดีครับเจอช่องแจวกับจอยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำพัดลมไอเย็นคลายร้อนครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยเดี๋ยวเราจะมาทำพัดลมไอเย็นคลายร้อนง่ายๆจากกล่องโฟมและก็พัดลมหอยโข่งเรานะครับโดยเราจะมีกล่องโฟมขนาดเล็กเพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเนาะกล่องโฟมขนาดนี้นะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้จะได้ใส่ขวดน้ำแข็งได้นะครับอุปกรณ์ก็จะมีกล่องโฟมมีพัดลมครับพัดลมหอยโข่งเราใช้ไฟ12โวลต์นะผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ดูดเข้าฝั่งนี้ปล่อยออกเราจะมาติดตั้งแล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อลมเข้านะครับหลักการผมจะใช้ขวดที่ทำเป็นน้ำแข็งเนาะมาลงในกล่องโฟมนะครับแล้วก็ใช้พัดลมตัวนี้ดูดอากาศเย็นเป่าออกนะครับดูดโดยผมจะเจาะรูใส่ท่อลมเข้าตรงนี้นะครับเจาะรูแล้วก็ใส่ท่อ3ท่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับกล่องโฟมพัดลมท่อตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็เจาะรูเลยก็ได้เนาะทำง่ายๆนะครับแล้วก็พวกเทปกาวฝาปิดกล่องโฟมส่วนสารให้ความเย็นผมจะใช้ขวดที่ไปแช่น้ำไว้นะครับและนี่ก็คือขวดน้ำที่ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับมันยังเป็นน้ำแข็งไม่เต็มที่ เทคนิคในการแช่ก็คือเราต้องไม่ใส่น้ำให้เต็มนะต้องเหลือพื้นที่ไม่งั้นขวดมันจะทะลุนะครับขวดมันจะแตกได้นะนี่นะครับใส่ประมาณสักให้เหลืออากาศไว้นะครับประมาณนี้ขวดนี้ก็ไม่เต็มนะพอเวลาน้ำมันเป็นน้ำแข็งมันจะขยายตัวนะครับขวดมันอาจจะแตกได้เราต้องไม่ใส่น้ำให้เต็มนะครับเราจะมาลองวางดูในถังนะน่าจะวางอยู่ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะเจาะท่อตัวนี้ออกทดลองดูว่าพอเราวางขวดลงไปแล้วท่อมันจะไม่โดนต้องเจาะประมาณนี้ครับแล้วก็กลางหนึ่งประมาณนี้ครับโอเคได้ตำแหน่งแล้วเราจะมาเจาะแล้วก็ใส่ฝานะครับมาร์กจุดที่จะเจาะนะกด3 รูน่าจะพอเนาะโอเคเจาะเลยครับโอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยเจาะเล็กกว่านิดนึงเนาะใช้คัตเตอร์กรีดแบบนี้เวลายัดมันก็จะได้แน่นพอดีทำง่ายมากครับมาดูว่ามันจะเย็นใช่ไหม เห็นเขาทำในอินเทอร์เน็ตผมก็เลยมาลองทำตามนะโอ้วันนี้อากาศร้อนมากร้อนแบบยังไม่เที่ยงเลยนะ40 องศาแล้วเจาะรูสุดท้ายครบแล้วเราก็จะมาเจาะฝานะครับเจาะรูอากาศเข้าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็จะไปเจาะรูใส่ฝานะครับขอวัดขนาดรูหน่อยประมาณนี้นะครับฝั่งตรงข้ามกัน
เคก็จะอยู่ประมาณนี้ปิดให้เล็กกว่านิดหน่อยเนาะเวลายัดลงจะได้แน่นโอเคเรียบร้อยฝั่งนี้ลมออกนะครับฝั่งนี้คือลมเข้านี่ก็จะแน่นเลยเรียบร้อยครับพร้อมใช้ลองทดสอบเครื่องนะครับผมเจาะรูเพิ่มนะเพราะว่าเหมือนลมเข้าไม่ทันนะครับ3รูเจาะเป็น7รูไปเลยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอุณหภูมิที่ออกกันว่าได้เท่าไหร่อุณหภูมิตอนนี้คือ31องศานะครับและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันว่าลมที่ออกมามันจะเย็นใช่ไหมเราจะเอาเครื่องมาตั้งไว้หลังตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะเพราะว่าเราไม่มีเทอร์โมนะเดี๋ยวเราจะเป่าลมใส่เซ็นเซอร์แท็บนี้นะครับดูว่าอุณหภูมิมันจะลงไหมติดตั้งครับการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับห่างประมาณ50 เซนจากเซ็นเซอร์นะครับเหมือนว่าเรานั่งอยู่ไกลนั่นแหละโอเคเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งมาใส่แล้วลองทำความเย็นอยู่นะครับตอนนี้31องศาครับน้ำแข็งยังไม่แข็งตัวดีเท่าไหร่วางลงไปให้เต็มเลยมาทดสอบกันครับจะเป็นยังไงอุณหภูมิตอนนี้32นะครับดูว่าจะลงให้ไหมสรุปเปิดมาประมาณเกือบ5 นาทีนะครับอุณหภูมิไม่ลงเลยนะลงมาแค่ประมาณองศาเดียวครับแต่ลมที่ออกมามันเย็นอยู่พออยู่ได้ต้องมานั่งใกล้ๆประมาณนี้ลมมันออกมาเฉียงๆแบบนี้นะตรงนี้เย็นถ้าไกลออกมาไม่เย็นแล้วลงมาแค่องศาเดียว32เหลือ3 เมตรตรงข้างหน้าเย็นอยู่น่าจะเหมาะสำหรับอะไรล่ะห้องไม่ใหญ่มากหรือว่าเหมาะสำหรับมานั่งแบบนี้เนาะเนี่ยนั่งเอาลมใกล้ๆแบบนี้พอได้อยู่นะครับความร้อนมันสูงเกินสู้ไม่ไหวขนาดอัดน้ำแข็งก็ไปเต็มถังแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นเขาทำไมเขาบอกว่ามันเย็นวะทำไมเราทำแล้วไม่เย็น ขนาดแอร์ยังกดไม่ลงเนาะวันนี้ไอ้นี่ก็คงได้ประมาณนี้แหละวันไหนที่มันเย็นก็คงเย็นอยู่แต่ว่าวันนี้มันร้อนเกินไปนะข้างนอกน่าจะประมาณ40 องศานะตอนนี้ตอนเที่ยงนี้นะครับ
เวลาที่เทสอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งข้างนอกแดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูขวดน้ำแข็งกันครับโอ้โหเปิดประมาณ10 นาทีไปเยอะเลยอะถ้าเราใช้ขวดเล็กแล้วตั้งอาจจะดีกว่าเนาะตรงนี้มันอาจจะแน่นเกินไปนะครับถ้าใช้ขวดใหญ่ถ้าใช้ขวดเล็กอาจจะดีกว่าก็ได้ตั้งแบบนี้เนาะตัวนี้เราใช้เป็นขวดใหญ่ถ้าใช้ขวดเล็กแล้วก็ตั้งแบบนี้อาจจะดีกว่าอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับมันก็เย็นอยู่นะข้างในแต่ว่ามันสู้ความร้อนไม่ไหวข้างนอกนี่ร้อนมากนะลมก็จะผ่านมาประมาณนี้ลมที่ออกมามันเย็นดีอยู่นะครับถ้าเราไม่อยู่ไกลเกินไปนะดูน้ำแข็งเปิดแป๊บเดียวจะหมดแล้วการถ่ายเทความเย็นใช้ขวดเล็กอาจจะเหมาะกว่านะใช้ขวดใหญ่แล้วมันปิดถังไม่ได้ใช้ขวดเล็กสัก15 ขวดได้กี่ขวดเนี่ย3ใช้ขวดเล็กอาจจะดีกว่านะครับอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าตั้งขึ้นแบบนี้เนาะพอขวดใหญ่นอนแล้วมันเหมือนอากาศมันผ่านไม่ได้นะครับพอตั้งขึ้นก็ไม่พ้นหรือว่าใช้กล่องโฟมที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าแนวตั้งอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้นะแต่ถามว่ามันเย็นไหมเมื่อกี้มันก็เย็นนะครับถ้าสำหรับอากาศแบบวันนี้นะน้ำแข็งละลายเมื่อกี้เป็นน้ำแข็งตอนนี้เริ่มละลายไปเร็วมากอะขวดพวกนี้ก็ไปแช่ซ้ำได้เนาะน้ำนี่ก็คือน้ำกินธรรมดานี่แหละครับเรามากินเป็นน้ำเย็นก็ได้ก็ไม่ได้ทิ้งน่าจะกล่องโฟมเราเล็กไปถ้าใช้กล่องที่ใหญ่ขึ้นและใช้ขวดใหญ่ตั้งเลยเนี่ยผมว่าอาจจะได้ผลดีกว่านี้นะครับโอเคครับสำหรับพัดลมไอเย็นจากกล่องโฟมแล้วก็ขวดน้ำแข็งของวันนี้ที่เราทดสอบไปก็มันช่วยได้นิดนึงนะช่วยตรงประมาณระยะไม่เกิน1.50 จากระยะพัดลมตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นขวดเล็กแล้วก็วางแนวตั้งอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะเมื่อกี้ผมใช้ขวดใหญ่แล้ววางแนวนอนมันรู้สึกว่า air flow มันไม่ดีนะครับอากาศมันผ่านขวดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การถ่ายเทความร้อนมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับความเย็นก็แต่ว่ามันเนี่ยน้ำแข็งก็ไปเร็วอยู่นะหมดประมาณสัก20 นาทีนี่ไปแล้วเมื่อกี้ที่ออกมาจากตู้เย็นซึ่งมันก็ยังไม่เป็นน้ำแข็งดีเท่าไหร่นะครับก็สำหรับวันนี้เนาะก็มาทำดูคร่าวๆว่าเราสามารถทำแบบนี้เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยู่ห้องพักหอพักหรือว่าบ้านที่ไม่มีแอร์นะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ใกล้ตัวเพื่อมาประยุกต์ให้ทำความเย็นให้เราได้นะครับก็น้ำนี้เราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนเนาะมันก็เป็นน้ำกินธรรมดานะครับเป็นน้ำเย็นเวลาแช่น้ำแข็งในขวดใส่น้ำอย่าเต็มนะครับประมาณนี้ใส่ประมาณนี้โอ้ร้อนมากวันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะครับก็
เอ่อมันก็มีข้อบกพร่องที่ผมเห็นก็คือใช้ขวดเล็กดีกว่าใช้ขวดใหญ่มันถ้ากล่องขนาดเล็กมันอาจจะไม่เหมาะการวางขวดควรวางแนวตั้งจะดีกว่าให้อากาศมันสามารถวิ่งผ่านได้ในรวดเร็วกว่านะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราใช้กล่องใหญ่ก็อาจจะใช้ขวดขนาดใหญ่ได้แต่ว่าเวลาในการแช่น้ำแข็งอาจจะนานนะครับผมแช่ประมาณเกือบ8 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เป็นน้ำแข็งเต็มที่ดีเลยนะครับก็อาจจะต้องแช่ข้ามคืนก็ประมาณนี้ครับใครอยากไปลองทำดูก็เป็นไอเดียแล้วก็ข้อบกพร่องที่ผมเห็นก็ไปลองปรับปรุงดูมันช่วยได้จริงๆนะครับถ้าสมมุติอากาศร้อนมากๆเนี่ยเราใช้พวกเนี้ยช่วยสมมุติเราอยู่ห้องผมเคยทำนะทำเอาน้ำแข็งมาวางในถาดแล้วก็ใช้พัดลมนี่แหละเป่าสมัยที่อยู่หอที่มันไม่มีแอร์นะครับมันก็ช่วยให้เรารอดทำให้ห้องเราเย็นอ่ะมันไม่ฮีทสโตรกหรือว่าทำให้นอนหลับได้เอาง่ายๆบางปีที่มันร้อนมากๆต้องไปนอนลงไปนอนกับพื้นที่เป็นพื้นปูนเลยเพราะว่าบนเตียงนอนไม่ได้จริงๆนะครับถ้าห้องไม่มีแอร์เนาะเราก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับใช้กล่องโฟมที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาพัดลมตัวเนี้ย2 ตัวก็ได้อาจจะเสียงดังหน่อยแต่ว่ามันลมแรงนะครับดูดแรงมากถ้าเป็นการวางท่อแนวตั้งนะครับวางขวดแนวตั้งผมว่าผลลัพธ์อาจจะดีขึ้นนะครับก็น่าจะช่วยได้บางทีเราอาจจะประยุกต์ไปใช้น้ำแข็งหรือถาดน้ำแข็งแต่ว่าน้ำแข็งผมว่าไม่ค่อยโอเคหรอกมันออกมาเป็นน้ำถ้ามันเป็นขวดแบบนี้เราก็มีน้ำไว้กินน้ำเย็นๆธรรมดานะครับพอมันเริ่มละลายแล้วเราก็ไม่กินได้ดูดิเป็นน้ำแข็งออกมาจะเป็นน้ำแล้ว โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับใครอยากลองทำก็ประมาณนี้ใช้ได้นะครับพอได้อยู่เปิดน่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเริ่มหมดแล้วน้ำแข็งนะครับโอเคครับแชร์ไอเดียลองไปทำกันดูครับไว้เจอกันคลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ